สวัสดีครับเจอกับผมแม็กกี้ในรายการ แลนเซอรนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะเปลี่ยนคลิปสำหรับเสายึดกระโปรงหน้าซ่อมตัวหมุนสำหรับตัวปรับอุณหภูมิพ่นสเปรย์เก็บเสียงสำหรับสายพานแล้วสุดท้ายผมก็จะเปลี่ยนตัวสเวย์บาร์ลิงข้างหน้าด้วยนะครับก็นั่นแหละครับเปลี่ยนคลิปตัวเล็กซ่อมตัวปรับอุณหภูมิพ่นสเปรย์เก็บเสียงใส่สายพานแล้วก็เปลี่ยนสเวย์บาร์ลิงก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ